สวัสดีทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้ครับคลิปนี้เป็นไม้ไอติมนะครับผมก็คือไม้ติมที่เด็กๆประดิษฐ์สิ่งของทั่วไปธรรมดาเนี่ยนะครับก็คือจะนำมาทำเป็นลักษณะของเหมือนบอร์ดชั้นพิงที่วางโทรศัพท์กรอบรูปอะไรทำนองนี้ครับผมเป็นสแตนวางชั้นวางครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจาก